สวัสดีครับคลิปนี้จะมาลองทำเครื่องพ่นหมอกควันไฟฟ้าโดยใช้ Hot Air หรือเครื่องเป่าลมร้อนวิธีการทำก็คล้ายๆเครื่องที่ใช้แก๊สนั่นแหละครับต้องบีบหัวให้แบนเพื่อฉีดน้ำมันร้อนๆออกมาเป็นฝอยจะได้ควันเยอะๆแล้วก็พ่นหมอกควันได้สุดยอดในค่าไฟฟ้า1 บาทต่อ10 นาทีแต่ก็เสียที่ต้องลากสายนี่แหละครับหลังจากใช้งานเสร็จก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเพื่อจะได้ใช้พ่นหมอกควันกำจัดยุงตามบ้านไปนานๆ